หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลกล่าวในแถลงการสั้นๆผ่านคลิปว่าการจะได้รับชัยชนะเหนือกลุ่มติดอาวุธฮามาสนั้นจำเป็นต้องมีการเข้าไปในราฟาและกำจัดกลุ่มก่อการร้ายที่นั่นซึ่งก็ได้มีการกำหนดวันปฏิบัติการในเมืองราฟาไว้แล้วทั้งนี้เนทันยาฮูไม่ได้มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดของวันดังกล่าวแต่อย่างใดเพียงแต่กล่าวถึง3เป้าหมายที่มักจะย้ำอยู่เสมอทั้งเรื่องการนำตัวประกันทั้งหมดออกมาการกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากและการทำให้แน่ใจว่าฉนวนกาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลต่อไปอย่างไรก็ดีเนทันยาฮูได้เพิ่มเป้าหมายที่4เข้ามานั่นก็คือฮามาสเป็นส่วนหนึ่งของความชั่วร้ายของอิหร่านประเทศที่มีเป้าหมายจะทำลายอิสราเอลเมื่ออิสราเอลเอาชนะฮามาสดังนั้นสงครามนี้ไม่ใช่แค่การเอาชนะฮามาสเท่านั้นแต่ยังเป็นการเอาชนะฝ่ายอักษะด้วยขณะที่ต่อมาในการเยือนฐานทัพเทลฮาโชเมอร์เนทันยาฮูได้กล่าวว่าเราจะกำจัดกองพันฮามาสให้หมดสิ้นรวมถึงในราฟาด้วยไม่มีพลังใดในโลกจะหยุดเราได้อีกแล้วทางด้านหนังสือพิมพ์เยรูซาเล็มโพสต์สื่อของอิสราเอลก็รายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวภายในรัฐบาลว่ากระทรวงกลาโหมอิสราเอลกำลังจะจัดซื้อเต็นท์จำนวน 40,000 หลังเพื่อเตรียมรองรับผู้คนเกือบ 500,000 คนก่อนที่จะนำผู้อพยพออกมาจากราฟาโดยแต่ละเต็นท์นั้นสามารถจุคนได้ถึง 12 คนท่านี้ถือเป็นหนึ่งในสัญญาณแรกของการเตรียมอพยพผู้คนอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรก็ดีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลยังไม่ได้มีการออกมายืนยันถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดขณะเดียวกันนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ได้ออกมากล่าวว่าอิสราเอลยังไม่ได้แจ้งให้ฝ่ายบริหารของไบเดนทราบถึงวันที่มีแผนจะเริ่มการโจมตีในเมืองราฟาเลยในทางตรงกันข้ามสิ่งที่สหรัฐมีก็คือการสนทนาอย่างต่อเนื่องกับอิสราเอลเกี่ยวกับปฏิบัติการของราฟาซึ่งการเจรจาก็จะดำเนินต่อไปในสัปดาห์หน้าด้วยโดยตนนั้นไม่คาดว่าจะมีการดำเนินการใดๆก่อนการพูดคุยในสัปดาห์หน้าจะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรใกล้จะเกิดขึ้นท่านี้ยังคงเชื่อมั่นว่าปฏิบัติการทางทหารในราฟาจะกลายเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างยิ่งและหลังจากที่สถานกงสุลของอิหร่านในกรุงดามัสกัสถูกโจมตีซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลเมื่อวันที่1 เมษายนสังหารเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม7 นายในนั้นรวมถึงผู้บัญชาการระดับสูง2 คนเป็นการโหมกระพือความตึงเครียดระหว่าง2 อริศัตรูที่ร้อนระอุอยู่แล้วจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในกาซาทำให้อิหร่านประกาศแก้แค้นจากเหตุโจมตีดังกล่าวล่าสุดจากรายงานของ Student News สื่อมวลชนกึ่งรัฐของอิหร่านพลเรือจัตวาอาลิเรซาตังซีรีผู้บัญชาการกองทัพเรือแห่งกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านกล่าวว่าการปรากฏตัวของอิสราเอลในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มองได้ว่าเป็นภัยคุกคามและอิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุซหากมีความจำเป็นเขากล่าวว่าเราจะไม่ยอมถูกเล่นงานโดยปราศจากการเอาคืนแต่เราจะไม่เร่งรีบในการแก้แค้นของเราสามารถปิดช่องแคบฮอร์มุซแต่เราไม่ทำเช่นนั้นอย่างไรก็ตามถ้าศัตรูเข้ามาปั่นป่วนเราจะทบทวนนโยบายของเราพลเรือจัตวาตังเซรีกล่าวอีกว่าเราดูว่าพวกไซออนิสต์ไม่ได้เข้าสู่ UAE เพื่อจุดประสงค์ทางเศรษฐกิจแต่เป็นด้านการทหารและความมั่นคงนี่คือภัยคุกคามเราและไม่ควรจะเกิดขึ้นท่านี้จากข้อมูลของ Vortexa บริษัทวิเคราะห์ด้านพลังงานระบุว่าน้ำมันคิดเป็นสัดส่วน1 ใน 5ของการบริโภคโดยรวมทั่วโลกได้ลำเลียงผ่านช่องแคบแห่งนี้ในทุกๆวันและพบว่าระหว่างเดือนมกราคมถึงกันยายนปี 2023 มีน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติเหลวและผลิตภัณฑ์น้ำมันถูกลำเลียงผ่านช่องแคบฮอร์มุซ 20.5 ล้านบาร์เรลต่อวันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่าวเปอร์เซียกับอิหร่านกลายมาเป็นชาติอาหรับที่โดดเด่นมากที่สุดในความพยายามหล่อล้อมความสัมพันธ์กับอิสราเอลในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาภายใต้ข้อตกลงหนึ่งที่มีสหรัฐเป็นคนกลางเมื่อปี 2020 อย่างไรก็ตามขณะเดียวกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตและการค้าอันเป็นปกติกับอิหร่านมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ